สวัสดีครับผมแอซินโดนครับเย้ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำท่อนโซโล่นะครับเพลงรักควายๆนะครับของคุณมินเฉากล้วยนะครับเพลงนี้อยู่ในคีย์ G minor นะครับอ่ะท่อนโซโล่จะประมาณนี้นะครับมานี้นะครับอ่ะตอนแรกเริ่มกันที่ท่อนตรงกลางนะครับที่มันอาจจะมีกัดติ๊กตรงดอกสุดท้ายนะครับตรงนี้สาย4ช่องที่5 3 5นะครับแล้วก็สาย3ช่องที่3นะครับเม็ดที่2นี่กัดติ๊กนะครับแล้วก็คล้ายๆเดิมครับเป็นสาย4ช่อง3 5เป็น5 3 5นะครับ5 3 5แล้วก็สาย3ช่องที่5แล้วก็กัดปิ๊กอีกดอกนึงนะครับดอกสุดท้ายแล้วก็เล่นเหมือนแล้วต่อมารอบที่3เล่นเหมือนรอบแรกครับแล้วก็เป็นกองส่งอันนี้เป็นคอร์ด G นะครับ G minorนะครับลูกต่อมาอันนี้จะคล้ายๆอินโทรนะครับก็คือสาย3ช่องที่15แล้วก็17แล้วก็ดัน1เสียงนะครับแล้วก็มาสาย2ช่องที่105นะครับ15 18ดัน1เสียงดันหนึ่งเสียงแล้วก็ดึงลงมาดึงลงมานะครับแล้วมาสาย3ช่องที่17 17ดันสาย1เสียงครับใหม่นะครับโอเคนะครับแล้วมาสาย3ช่องที่17 1515 17แล้วก็15 17ที่1แล้วก็15 14 15แล้วก็14แล้วก็เป็นแฮมออนครับเอาใหม่นะครับตรงนี้แล้วก็ตอนนี้จะเป็นส่วนที่เพิ่มขึ้นมาจากอินโทรนะครับจะเป็นเล่นสาย3นะครับช่องที่7นะครับสไลด์ไป8แล้วก็กลับมา7ครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับอีกทีนึงแล้วมารอบที่3รอบที่4เนี่ยจะสไลด์ไปที่ช่องที่12นะครับจะมาวันนี้นะครับจะเป็นอันนี้กลับมาที่สาย3ช่องที่7แล้วนะครับแล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนท่อนก็จะเป็นสไลด์มาช่องที่8นะครับแล้วก็มาช่องที่3 5 7ครับแล้วก็5 3แล้วก็5แล้วก็มา2 3 5แค่นี้ก่อนนะครับตั้งแต่ตรงมันเป็นท่อนต่อเนื่องกันนะครับตั้งแต่ตรงที่สไลด์สายก่อนแล้วกันตรงนี้เป็น2 3 5แล้วก็3แล้วก็ลูกสุดท้าย
จะเป็นรัวฟิกมากเลยครับเล่นสาย3ช่องที่15 14 15 17ประมาณนี้นะครับโอเคอาจจะงงๆหน่อยนะฮะก็พยายามดูช่องเอาประกอบตามนะครับเอาตั้งแต่ตรงเริ่มโซโล่เลยแล้วกันนะครับโอเคน่าจะประมาณนี้นะครับหวังว่าน่าจะเป็นแนวทางบ้างนะครับพบใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับเย้